สวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะแล้วก็จะมารีวิวน้ำหอมซอการ์ดกันค่ะไปดูกันเลยแกะออกมาแพ็กเกจคือสวยมากค่ะทุกคนคือเราใช้มานานแล้วแต่ละเพิ่งรีวิวทุกคนคือมันแกะยากอยู่นะแกว่าไม่ได้พอเราลองฉีดแล้วก็กลิ่นก็หอมทุกคนเบอร์12นั่นเองต่อไปก็จะเป็นลิปซอการ์ดนะคะทุกคนแกะออกมาแพ็กเกจคือสวยมากเราลืมบอกนะคะทุกคนสีที่ดาราเป็นสีเขียวนะคะทุกคนสีกาพิษนะคะแปรงเขาคือสวยมากทุกคนแค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะม พอ อง จุ่มแรงๆมาก็คือแบบมันฟินมากค่ะทุกคนทาเสร็จแล้วก็เก็บเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วไม่มีสาระและไปละบ๊ายบาย